สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแบบเสื้อปกเทเลอร์ตัวปล่อยเป็นเสื้อตัวสั้นนะคะเสื้อครอปประมาณนั้นแบบเหมือนหน้าปกเลยนะคะเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานตัวปล่อยขึ้นมาก่อนนะเพื่อนๆไปดูที่ EP 178นะคะวิธีขีดเส้นร่างเส้นของการสร้างเสื้อพื้นฐานนะคะตัวนี้ก็จะบอกการบวกสัดส่วนของทรงเสื้อให้เพื่อนๆได้ไปบวกสัดส่วนของเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ตัวเล็กนะคะตัวเล็กเราบวกตามสัดส่วนนะคะในส่วนของรอบอกนะคะบวก6เซนถึง8ถึง10 cm นะคะตัวนี้สะโพกบวก5ถึง6 cm 8 cm ก็ได้นะคะจริงๆแล้วเสื้อเขาจะตัวสั้นเลยเอวมานิดหน่อยแต่เราก็ต้องร่างเส้นสะโพกขึ้นมาก่อนเนาะให้เป็นแนวทางในส่วนของรักแร้นะคะบวก5ถึง6ถึง8 cm นะคะให้บวกเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของเรานะคะเราตัวใหญ่ขึ้นอกเราใหญ่ขึ้นแล้วก็บวกเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของเราตัวนี้ก็จะไม่ได้สร้างแขนให้ดูนะคะเป็นเสื้อแขนสั้นแบบธรรมดาเพื่อนๆไปดูที่ EP 57นะคะสร้างพื้นฐานแขนเสื้อนะคะ EP 57ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะตัวนี้ก็ร่างเสร็จแล้วเรียบร้อยการสร้างนะคะเพื่อนๆอย่าลืมเผื่อยื่นติดเกยติดกระดุมนะคะเผื่อยื่นติดกระดุมอยู่ที่2 เซนครึ่งจากจุดนี้นะแล้วตีเส้นเป็นเส้นกลางหน้าเรายื่นติดกระดุมอยู่ที่2 เซนครึ่งเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะเส้นกลางเนาะเส้นกลางค่ะแล้วก็กำหนดความยาวเสื้อเลยเสื้อจะยาวเลยเอวมาประมาณ5 เซนเรากำหนดความยาวเสื้อตามที่เราต้องการเลยนะคะอันนี้เส้นเอวอกนะคะเอวสะโพกบนสะโพกล่างเส้นเอวอยู่ตรงนี้ฉะนั้นก็จะวัดจากเส้นเอวลงมาประมาณ5 เซนไว้ก่อนนะคะ5 เซนแล้วขีดเส้นเราต้องการความยาวของเสื้อเท่าไหร่เรากำหนดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็จะตัดออกไปก่อนนะเดี๋ยวจะแต่งทรงเสื้อด้วยนะคะความยาวแล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เรานะเพื่อนๆจะใช้อยู่ที่เส้นสะโพกเล็กก็ได้นะการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะแต่ถ้าเด็กวัยรุ่นน่ะไม่เป็นไรเนาะคุณแม่บ้านแบบว่าอย่างเราใส่ให้ยาวจากเส้นเอวประมาณ10 เซนก็ได้เนาะอันนี้ก็ตัดเผื่อไว้ก่อนก็จะผ่าตรงกลางเลยนะคะเดี๋ยวเราจะปรับไหล่ก่อนนะนี่ค่ะปรับไหล่ก่อนเลยนะคะพับเส้นไหล่เราจะต้องปรับไหล่นะคะเสื้อเราจะได้ไม่หงายหลังนะนี่ค่ะชนทำเหมือนเดิมนะคะแบบที่ก้อยพาทำเส้นคอนะคะในส่วนของเส้นคอจุดคอตรงนี้นะคะให้ชนกันเนาะนี่ค่ะให้ตรงกันเช็คเลยนะคะตรงรักแร้ที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะการปรับไหล่นะนี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้เราปรับเลยค่ะปรับไหล่นะจับขึ้นมาได้เท่าไหร่เราหาร2นะหาร2ค่ะทบสายวัดแล้ววางจากจุดชิ้นหลังนะคะถึงตรงไหนนี่ค่ะตรงนี้อันนี้คือเส้นกลางชิ้นหลังให้สูงกว่าชิ้นหน้าประมาณ1 เซนครึ่งหรือประมาณครึ่งนิ้วนะคะ1 เซนครึ่งนะคะประมาณนี้แล้วก็ขีดเลยให้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้า1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนก็ได้นะคะแล้วแต่นะเพื่อนๆขานี่ค่ะอันนี้เส้นกลางนะคะที่เราหาร2ได้อยู่ตรงนี้เราก็วัดลงมาประมาณ1 เซนครึ่งหรือครึ่งนิ้วปรับเสื้อนะคะปรับไหล่เสื้อขีดลงมาจากเส้นคอขีดเลยค่ะนี่ค่ะนี่คือการปรับไหล่นะคะทีนี้เราก็เปิดตรงไหล่ที่เราชนกันตรงนี้ออกไปเราวัดเลยจากเส้นไหล่เดิมชิ้นหน้าเราลงมาเท่าไหร่1 เซนครึ่งด้านหลังเราก็ยกเข้าขึ้นมา1 เซนครึ่งนะคะเราจะได้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้านะคะประมาณ1 เซนครึ่งนะคะนี่คือการปรับไหล่นะคะ
เส้นนี้ไม่เอานะคะชิ้นหน้าเราก็ไม่เอาแล้วนะชิ้นนี้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้า1 เซนถึง1 เซนครึ่งนะคะนี่ค่ะเราโค้งรักแร้ใหม่นะแล้วเราเช็คขอโทษค่ะแล้วเราเช็คนะคะรอบวงแขนหน้าและแขนหลังได้เท่ากับรอบรักแร้ที่เราบวกรวมแล้วหรือยังนะคะจดตัวเลขเอาไว้แล้วเรานำไปสร้างแขนเสื้อนะคะ EP 57นะอันนี้เสร็จแล้วนะในการปรับไหล่นะคะทีนี้จะมาคำนวณในส่วนของความยาวเสื้อนะคะความยาวเสื้อนี่ค่ะเดี๋ยวเช็คก่อนนะคะเดี๋ยวเช็คในส่วนของวงแขนก่อนว่าเขาโค้งสวยไหมนี่ค่ะนี่ค่ะเราจะไม่ให้เขาหักแบบนี้นะไม่ให้เขาแหลมทิ่มแบบนี้นะคะให้เขาโค้งเวลาเราไปเข้าแขนน่าจะได้สวยๆนี่ค่ะนะอันนี้ผ่านนะก้อยปัดผ่านนะคะเรียบร้อยความยาวเสื้อนะคะตรงนี้เส้นเอวประมาณนี้เก็บขึ้นมาประมาณครึ่งเซนนะคะนี่ค่ะครึ่งเซนถึง 0.75 นะคะนี่ค่ะแล้วก็แต่งชายนิดหน่อยนะคะแต่งชายนิดหน่อยไม่ต้องเยอะหรอกเพราะเสื้อตัวสั้นไม่ถึงหน้าท้องนะคะไม่ถึงเส้นสะโพกนะคะนี่เลยประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตรงชายด้านข้างว่าเราจะเก็บเข้าไหมเพราะว่าเสื้อเราบวกสะโพกค่อนข้างเยอะนะเราไม่ต้องการให้เสื้อเข้ากลางไปเราค่อยเก็บนะคะในส่วนของข้างนะคะวัดเข้ามาอีกประมาณจากเส้นที่เราตีร่างเส้นนี้นะเพื่อนๆค่ะเส้นที่เราตีร่างลงไปหาเส้นสะโพกตรงเส้นตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมองไปว่ามันใหญ่ไปเพื่อนๆเก็บเข้ามาจากเส้นที่เราตีเข้ามา1 เซนแล้วตีเส้นใหม่นะอันนี้ก็จะบอกเคล็ดลับให้นะคะของเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันตัวใหญ่ไปคือเสื้อมันตัวสั้นนะคะเสื้อมันตัวสั้นเก็บเข้ามาตีเดียวนี่ค่ะตีเดียวหาเส้นอกนะเก็บเข้ามา1 เซนนะคะนี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะหรือเราจะใช้เส้นเดิมก็ได้แล้วแต่นะไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะคะเพียงแต่เราอยากแต่งทรงเสื้อให้สวยงามแค่นั้นเองอันนี้ก็บอกนะเสร็จแล้วก็จัดตัดออกไปอันนี้ก็จะขีดเป็น2 เส้นให้ลูกค้านะนี่ค่ะอันนี้ไซส์เล็กนะคะที่ก้อยสร้างเป็นไซส์เล็กนะไซส์ S ลูกค้าอก30เองอาจจะแลดูเป็นตัวกระจี๊ดหนึ่งนี่ค่ะเราจะใช้เส้นตรงก็ได้หรือเราจะเก็บเข้ามาจากข้าง1 เซนนะคะแล้วก็ตีเส้นใหม่นะก็ตัดออกไปเลยนะคะค่ะต่อมาเราจะมาขีดปกนะคะเราจะมาสร้างปกเสื้อเขาจะใหญ่นะเขาจะแลดูใหญ่ๆปกจะลึกนะคะตรงนี้เส้นกลางนะคะกลางยื่นติดกระดุม2 เซนครึ่งจากเส้นคอนะคะวัดลงมา13 เซนเลยนะคะตามหน้าปกคอเลยนะจากจุดคอตรงนี้วัดลงมา13 เซนนะคะเพื่อนๆค่ะ13 เซนนะติ๊กนะคะติ๊กตรงเส้นกลางนะคะติ๊กจนตรงเส้นกลางนี้เส้นนี้เป็นเส้นเผื่อยื่นติดกระดุมนะคะจากปุ่มคอนะคะจากเส้นคอตรงนี้วัดออกมา1 เซนครึ่งค่ะ1 เซนครึ่งนะคะนี่เลยใช้ไม้บรรทัดนะคะวางจากจุดที่เราวัดออกมา1 เซนครึ่งผ่านจุด13 เซนนะคะที่เรากำหนดนะนี่ค่ะแบบนี้นะหาเส้นนี้จริงๆแล้วเส้นนี้ก็ไม่ได้ตัดออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำปกมันจะต้องต่อกระดาษอยู่แล้วก็เลยไม่ตัดออกเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอันนี้คืออะไรไม่ต้องไปมองนะหลักๆก็คือเรายื่นเผื่อติดกระดุมก็แค่2 เซนครึ่งหรือประมาณ1 นิ้วนะคะจากเส้นกลางออกมา2 เซนครึ่งนะคะมาต่อเลยวางจากจุดเส้นที่เราวัดมา1 เซนครึ่งผ่านจุดเส้น13 เซนคอลึก13 เซนนะคะตีเส้นนี่ค่ะจุดคอลึกคือตรงนี้นะคะจุดคอลึกคือตรงนี้นะคะ
ทีนี้ปกนะคะเราต้องการใหญ่แค่ไหนให้สังเกตตรงปลายไหล่ตรงไหล่เราตรงเนี้ยเราจะใช้ครึ่งหนึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้ครึ่งหนึ่งในความใหญ่ของปกนะจากจุดนี้มาหาไหล่ครึ่งหนึ่งถ้าในปกเขาจะประมาณครึ่งหนึ่งหรือเล็กกว่าครึ่งหนึ่งมาเถิบมาด้านคอก็ได้แล้วแต่เรานี่ค่ะเราใช้บางนะให้สังเกตนะคะตรงจุดของปกตรงนี้เส้นบ่าปกด้านล่างเขาจะอยู่ประมาณบ่านี่ค่ะเราก็สังเกตตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกนะคะว่ากี่องศาเวลาก้อยสร้างก็จะใช้กะสายตาเรามองจากแบบปกของเขาว่าเขาอยู่ระดับไหนเส้นบ่าไหมนี่ก็ร่างขึ้นมาเลยค่ะวางนะคะวางเองแบบนี้ว่าปกเขาจะออกมารูปทรงไหนแล้วก็ขีดเลยนะคะนี่ค่ะนี่ขีดแบบนี้เลยนี่ค่ะอันดับแรกก่อนเลยในส่วนของปกล่างนะคะแล้วก็เอาก่อนด้านล่างก่อนนะนี่เลยวางไม้บรรทัดแบบนี้นี่ค่ะเห็นไหมอันนี้คือจุดปลายปกของเราที่สุดปกตรงนี้อันนี้เส้นคอลึกนะนี่ค่ะเส้นบ่าตรงนี้ปกเขาจะเหนือบ่าหน่อยหนึ่งก็คือจุดนี้ถูกต้องไหมอันนี้คือเส้นบ่าเหนือบ่ามาหน่อยนึงแล้วก็เถิบขึ้นมาใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะนี่ค่ะถ้าเราไม่อยากให้ปกใหญ่เกินเราก็ใช้ส่วนที่โค้งน้อยนะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถ้าเราอยากให้ปกเขาเป็นถุงตรงนี้เราก็ใช้ส่วนที่โค้งเยอะนะคะการใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามใจเราเลยนะคะดูความเหมาะสมนะนี่ค่ะนะคะได้แล้วในส่วนของด้านล่างนะคะวัดขึ้นมานะคะจากจุดนี้วัดขึ้นมา5 เซนนะคะ5 เซนนี่ค่ะติ๊กมันขึ้นอยู่กับมือเราจะวาดไปนะคะ5 เซนตรงนี้5 เซนตรงนี้5 เซนนะคะจากไหล่ที่เราร่างนะนี่ค่ะตรงนี้งงไหมคะงงไหมอันดับแรกเราก็วางก่อนเลยให้มองเส้นบ่านะเวลาเราวาดปกนะคะให้มองเส้นบ่าตรงนี้คือเส้นบ่าของเราปกที่ในแบบเขาตกถึงเส้นบ่าไหมเขาไม่ได้อยู่ตรงเส้นบ่าตรงปลายปกตรงนี้นะคะเขาจะเหนือเส้นบ่าแล้วก็ขีดขึ้นมานะคะจากจุดนี้มาขีดเสร็จ5 เซนตีมุมให้สวยนะประมาณมุม45 องศาเนี่ยตรงจุดนี้นะประมาณนะ45 องศามุมนี้ตรงนี้5 เซนตรงนี้จากจุดนี้มาก็5 เซนเช่นกันและตรงนี้เราก็ขีดใช้ไม้บรรทัดโค้งตวัดนะเราก็จะได้รูปร่างของปกเทเลอร์ทีนี้เราจะมาลอกปกออกมานะเดี๋ยวก่อนที่จะลอกเราจะต้องคอหลังนะคะเราจะต้องหาคอหลังก่อนพับเส้นไหล่ที่เราปรับแล้วนะคะนี่ค่ะวางตรงเส้นคอให้ตรงกันนะคะนี่ค่ะคอนี้นะคะออกด้านหน้าเขาจะออกมาประมาณ1 เซนครึ่งถูกต้องไหมคะแล้วก็ติ๊กเลยนะติ๊กเลยนะในส่วนของคอด้านหลังนะคะวาดลงไป 0.75 นะคะหรือ1 เซนก็ได้นะคะเพราะว่าคอเสื้อเขาใหญ่ปกเสื้อเขาใหญ่นะเนี่ยวัดลงไป 0.75 หรือ1 เซนก็ได้นะแล้วเราโค้งเลยนะคะนี่ค่ะโค้งปกใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้นะคะแต่ก้อยชอบใช้มือเพราะว่ามันสวยกว่ามันแล้วแต่ถนัดนะแล้วก็เราก็เช็คเลยคอหลังที่เราโค้งได้กี่เซนนะนี่ค่ะตัวนี้ได้9 เซนครึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะได้9 เซนครึ่งจดตัวเลขเอาไว้นะจดตัวเลขเอาไว้นะนี่ค่ะเราจะมาต่อกระดาษเสริมกระดาษเพื่อที่จะกลิ้งปกตรงนี้ออกไปนะก็ขออนุญาตต่อกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะทำการแยกปกด้านหลังนะคะว่าปกใหญ่เราจะแยกกี่เซนนะการทำปกเทนเลอร์มันจะมีหลายแบบนะมันแล้วแต่ทรงของเสื้อนะคะพอเราต่อกระดาษเสร็จเราพับตามเส้นนี้นะคะนี่ค่ะเส้นที่เราขีดนะนี่ค่ะพับเลยเรากลิ้งเลยนะคะไหล่เส้นที่เราปรับลงมานะเส้นนี้ไม่ใช้นะก
กิ้งตามรูปที่เราวาดปกนะคะกิ้งเส้นไหลด้วยนะนี่ค่ะกิ้งเส้นไหลนี่ค่ะกิ้งออกไปนะกิ้งทุกจุดนะนี่ค่ะตรงนี้ด้วยนี่ค่ะนะคะแล้วกางกระดาษออกมานะนี่ค่ะนี่ค่ะมันโดนสกอตเทปที่ก้อยแปะมันจะมองไม่เห็นนี่ค่ะก็คือปกที่เรากิ้งตรงจุดนี้นะออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะไหลที่เรากิ้งออกมาแล้วก็ขีดนะคะจากเส้นนี่ค่ะตรงนี้นะนี่เลยนะคะทีนี้เราจะตียาวขึ้นไปก็คือส่วนของคอหลังที่เราโค้งได้9 เซนครึ่งนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเลขของเรา9 เซนครึ่ง10 เซนได้หมดนะตามสัดส่วนนะคะตามสัดส่วนนะ9 เซน9 เซนครึ่งหรือ8 เซนครึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่ราวแล้วแต่สัดส่วนตัวนี้ลูกค้าต้องการปกใหญ่ก็เลยทำคอตรงนี้ออกมาประมาณ1 เซนครึ่งนะคะบางครั้งการสร้างปกเทเลอร์ก็ใช้จุดนี้เลยนะคะไม่ต้องวัดออกไป1 เซนครึ่งมันแล้วแต่แบบและทรงของปกเสื้อนะคะตรงนี้ไม่มีกฎตายตัวนะคะเพื่อนๆค่ะแต่การสร้างหรือการแยกปกจะทำเหมือนกันนะอันนี้ก็จะบอกให้เพื่อนๆมือใหม่ได้เข้าใจนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะพอเราติดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราใช้แม่บรรทัดนี่ค่ะวางเส้นนี้เลยเส้นเดิมนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะจากจุดนี้เราตียาวขึ้นไปเลยนะคะตียาวขึ้นไปตรงจุดนี้เราก็ตีฉากขึ้นไปเลยนี่ค่ะตีตรงขึ้นไปก่อนนะคะนี่เลยแบบนี้นะคะแล้วเราก็วัดเลยตรงคอหลังที่เราโค้งได้นะคะจากจุดเส้นไหลขึ้นไปเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้นะคะนี่ค่ะ9 เซนครึ่งถึงตรงไหนเราติ๊กแล้วตีเป็นมุมฉากนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้คอตัวนี้ก็จะใช้วิธีแยกนะคะบางครั้งทรงปกของเสื้อเราก็จะขีดโค้งตัวนี้แล้วโค้งเอาแล้วตีมุมฉากนะคะแต่ตามที่ก้อยมองปกตัวนี้ถ้าเราไม่แยกด้านปกจะเอาไม่อยู่เวลาแบบปกออกมามันจะแลไม่ค่อยสวยสังเกตตรงตรงข้างคอตรงไหล่ตรงเนี้ยประมาณเขาจะแลดูโค้งๆหน่อยแต่ถ้าเราตีตรงขึ้นมาแล้วโค้งใช้โค้งตรงนี้หน่อยนึงมันจะไม่ได้ดังเหมือนในหน้าปกเนาะอันนี้เสร็จแล้วจากจุดนี้นะคะหาเส้นคอหลังที่เราวัดออกมาเราจะแบ่ง3 ช่องก็คือหาร3นะให้ประมาณก็คือหาร3นี่ค่ะอันนี้ใช้กะนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะนี่ค่ะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะก็จะตัดตรงจุดนี้ออกไปก่อนนะนี่ค่ะตัดแยกนะคะนี่ค่ะแยกช่องละ 0.5 ถึง 0.75 ปกเสื้อนะคะปกเทเลอร์ปกใหญ่ขึ้นเราก็แยกตรงนี้เยอะขึ้นจริงๆแล้วถ้าปกเล็กแยกอยู่ที่ 0.25 นะคะครึ่งเซนนะคะแต่ตัวนี้ก็จะแยกอยู่ที่ 0.5 นะคะในการแยกปกตรงนี้นะนี่ค่ะแต่ถ้าปกใหญ่กว่านี้เราจะต้องแยกเยอะนะคะถ้าเราแยกไม่เยอะแยกน้อยมันจะรั้งและตรึงเวลาแบะปกออกมาตรงคอเสื้อด้านหลังนะก็ขออนุญาตใช้กระดาษเสริมนะคะแป๊บหนึ่งแยกช่องละ 0.5 นะคะนี่ค่ะวางเลย
เขาจะแลดูโค้งหน่อยนึงนะคะตรงนี้แล้วก็แต่งเขาหน่อยนึงนี่ค่ะแล้วก็เช็คเลยนะคะตรงเนี้ยกี่เซนเราก็วัดลงมาให้ตีให้เสมอกันนะคะวัดจากจุดนี้มากี่เซนนะคะนี่ค่ะแต่งให้สวยนะนี่ค่ะประมาณขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะปกเทรลเลอร์การเข้าปกนะคะเพื่อนเห็นจุดนี้ไหมเราจะขีดเป็นมุมเหลี่ยมก็ได้หรือเราจะโค้งก็ได้นะคะตรงจุดนี้คือการตัดต่อนะคะตัดต่อตรงนี้อาจจะเป็นมุมเหลี่ยมนะคะนี่ค่ะคือการเข้าปกจะทำเป็นมุมเหลี่ยมนะนี่ค่ะจะทำเป็นมุมเหลี่ยมหรือเราจะโค้งก็ได้นะคะแล้วแต่เราตรงจุดนี้นิดเดียวตวัดให้เป็นมุมโค้งนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เก่งอ่ะนะคะเราต่อตรงนี้เป็นมุมโค้งก็ได้นะนี่ค่ะเนี่ยนี่ค่ะนะคะโค้งนิดหน่อยก็ได้แล้วแต่เรานี่ค่ะส่วนตัวก้อยชอบตัดต่อเหลี่ยมนะนี่ค่ะเราจะทำเป็นโค้งเวลาเราไปต่อปกเทรลเลอร์วาดโค้งก็ได้นะคะอันนี้บอกเพื่อนๆให้2แบบนะนี่ค่ะอันนี้ก็แบบเหลี่ยมแต่ก้อยทำแบบเหลี่ยมนะตัดออกไปค่ะก่อนตัดแล้วก็เช็คปกซะหน่อยหนึ่งนี่ค่ะคือปกเสื้อเนี่ยนะคะเราร่างตรงนี้ขึ้นมาเราจะมองเห็นรูปร่างเวลาเราแบะปกออกไปเราจะรู้เลยว่าปกเราจะอยู่ประมาณนี้ถ้าเราวาดแบบนี้นะคะข้อดีของการสร้างปกในตัวแพทเทิร์นนะเดี๋ยวก็จะขีดกระดุมให้ดูนะนี่ค่ะการตัดสาบนะคะปกเทรลเลอร์นะเป็นเสื้อตัวปล่อยก็จริงถ้าเราพอมีผ้านะคะก็แนะนำนะสาบในส่วนของด้านล่างหากระดุมก่อนนะคะการหากระดุมนะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือเส้นกลางนะเราวัดเข้ามา2 เซนครึ่งอยู่แล้วถูกต้องไหมเส้นกลางเราวัดจากปุ่มนี้เราขีดตีเส้นก่อนเราหาจุดนี่ค่ะอันนี้คือจุดหักปกถูกต้องไหมคะนี่ค่ะอันนี้คือกระดุมเม็ดแรกนะคะวัดจากเส้นเข้ามา1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนครึ่งนี่ค่ะกระดุมจะใหญ่เล็กขึ้นอยู่กับเรานะตัวนี้ก็จะทำกระดุมใหญ่ให้ลูกค้าอยู่ที่1 นิ้วนะคะรังกระดุมนะนี่ค่ะอันนี้คือเส้นกลางเพื่อนๆสังเกตดีๆนะเราไม่ได้ใช้เส้นกลางเป็นตัวเริ่มในการทำรังกระดุมนะคะวัดจากเส้นริมตรงนี้วัดมา1 เซนครึ่งแล้วก็กำหนดความใหญ่ของรังกระดุมเรากี่นิ้วเรากำหนดเลยนะคะทีนี้เราก็ต่อด้วยเม็ดที่2รางกระดุมช่องไฟการห่างกระดุมมันขึ้นอยู่กับความยาวของเสื้อนะคะขึ้นอยู่กับความยาวของเสื้อตัวนี้ก็จะจากจุดนี้ลงมานะ5 นิ้วนี่ค่ะก็เอาแบบไม่เหมือนในหน้าปกให้ลูกค้าเลยนี่ค่ะก็จะประมาณนี้นี่ค่ะก็วัดจากริมนี้เข้ามา1 เซนครึ่งเช่นกันค่ะนี่เลยนี่ค่ะความกว้างของกระดุม2 เซนครึ่งก็ประมาณ1 นิ้วนะคะนี่ค่ะนี่เลยทีนี้สาบนะคะถ้าเราพอมีผ้าปกติแล้วงานขายเนาะเขาจะตัดแบบนี้สาบเราก็วัดจากมาให้กะพอดีสวยนะให้มันพ้นรังกระดุมนะคะให้พ้นรังกระดุมเนี่ยก็คือ3 นิ้วจากจุดนี้รังกระดุมอยู่ตรงนี้สาบเราก็จะประมาณนี้นะคะนี่ค่ะให้เขาพ้นรังกระดุมเวลาเราสอยรังกระดุมนะอันนี้คือส่วนของตัวเสื้อปกติแล้วงานขายนะเขาก็จะใช้สาบแบบนี้เล็กๆนะเล็กๆก็คือจุดนี้
นี่ค่ะก็คือการทำเสื้อขายนะเขาจะใช้สาบอย่างนี้ถ้าในกรณีที่เราพอมีผ้าแนะนำให้เพื่อนๆตัดสาบนะคะถึงรักแร้เลยนี่ค่ะถึงเส้นบ่าโค้งมาแบบนี้นะเสื้อมันจะสวยต่างกันนะนี่ค่ะถ้าเราพอมีผ้านะคะเราแนะนำให้ตัดสาบใหญ่ตรงจุดนี้ใช้โค้งแบบนี้นะคะนี่ค่ะเราจะได้เสื้อที่สวยนะไหนๆเราก็ตัดเสื้อใส่เองแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ได้สร้างแขนให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆไปดูวิธีสร้างแขนเสื้อ EP 57นะคะแขนเสื้อพื้นฐานเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีสร้างเสื้อปกเทเลอร์อันนี้ตัดออกเลยนะคะเพื่อนนะคะตัดออกไปเลยนะตัดออกไปเลยนี่ค่ะเราก็จะได้ปกเทเลอร์แบบตามหน้าปกนะอันนี้นำไปตัดเสื้อได้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องไว้ค่ะสวัสดีค่ะ